เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเดินเล่นปารีสกันออกไปเที่ยวโดยการที่ไม่เอามือถือไม่เอา GPS ไม่เอาอะไรไปเลยเราจะเดินเล่นไปเรื่อยๆดูซิว่าผังเมืองปารีสจะพาเราไปที่ไหนภารกิจแรกหาของกินเคยได้ยินคำนี้ไหมเมืองที่ดีไซน์ดีคือเมืองที่เดินและสนุกตั้งแต่เลขที่บ้านจนถึงชื่อถนนที่นี่มีระบบที่ทำให้เราสามารถเข้าใจได้ง่ายมากว่าเรากำลังจะเดินไปย่านไหนของเมืองแต่ระบบและความสวยงามต่างๆเนี่ยคือแลกมาด้วยช่วงเวลาแห่งการทุบเมืองครั้งยิ่งใหญ่อันนี้เป็นสมุดที่เราพกติดตัวซึ่งในสมุดนี้ก็คือจะมีที่อยู่แล้วก็เบอร์โรงแรมแล้วก็เบอร์เพื่อนเราที่นี่เผื่อ just in case เกิดปัญหาอะไรก็ตามแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่กินข้าวเสร็จเราจะไปที่อยู่นี้ที่นี่มีเพื่อนแฟชั่นดีไซเนอร์ของเราที่ชื่อเปาล่ากำลังถ่ายงานอยู่นะคะเราก็กะจะแวะไปหาแล้วก็เดี๋ยวไปถามเขาว่าเราควรจะไปที่ไหนต่อจริงไอเดียคลิปนี้มันเกิดจากเราไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนเราเขาก็บอกว่า I said you don't look for where you're going you don't have a purpose don't go somewhere just walk around and have fun take any corner you feel like it and just you will end up on some beautiful places and you won't regret it okayซึ่งตอนที่เพื่อนพูดให้ฟังมันฟังดูดีมากแต่ว่าพอเอาจริงๆการที่จะแบบเดินไปเรื่อยๆในเมืองที่เราพูดภาษาไม่ได้เลยเพราะเราพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เลยมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนั้นเราก็จะห้ามทำสมุดนี้หายเด็ดขาดนะวันนี้อาหารก็คือเกมตอนนี้เขากำลังทำงานกันอยู่นะคะเราก็จะไม่เข้าไปกวนใดๆนางแบบน่ารักไหมหน้าเหมือนนี่เลย Emily in Paris อะ Lily Collins อะ You look like Emily in Paris the girl yeah นี่ก็คือฟิลเหมือนกองถ่ายที่คุ้นเคยเหมือนอยู่ดีก็กลับมาอยู่กองถ่ายที่ถ่ายอีกรอบเหมือนชีวิตหนีอะไรแบบนี้ไม่พ้นแล้วเมื่อกี้เขาชวนเราไปถ่ายด้วยก็คือแบบอ้าว Oh this one is sick คือ basically นี่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เขาก็ถ่ายภาพเพื่อลง IG TikTok อะไรอย่างนี้แหละก็จะคล้ายๆ process ที่เราทำในไทยกัน You should come in Paris for the Fashion Week. Which This is the place to be. Which is when? There's many, but I think the best shot you can have is probably in summer. Yeah, in summer. Yeah, probably not now. It's too cold to be fashionable. I'm gonna put all of her shooting in this afternoon and all the clothes here so you guys can shop. If you want like an original style, colorful. หนาวมากมีความหมด energy เบาๆเพราะว่ามันหนาวแล้วคือเมื่อเช้าไม่ได้คาดคิดว่าจะไปทำอะไรแบบนั้นเลยในสิ่งที่ทำแต่ว่าสนุกดีนะสนุกจนรู้สึกว่าวันนี้กลับบ้านได้แล้วรู้สึกคุ้มแต่เปาล่าไทยลีดมานะที่ต่อไปที่เขาแนะนำให้ไปนะคะคือ Passage Verb อ่านไม่ออก1847คือเขาบอกว่ามันเป็นทางเดินเล่นที่สวยมากๆแล้วก็มีร้านหนังสือเยอะมีแคลอรี่เยอะแล้วคือตอนนี้มีคนว่าสวยมากเลยนี่เป็นคือตอนนี้หนาวมากเรารู้สึกหมด energy มากแต่คือเขาแต่งหน้าไว้ดีก็เลยต้องไปต่อคุณเข้าใจไหมมันเป็นความรู้สึกที่แบบหน้าเต็มเลยต้องไปต่อไม่อย่างนั้นวันนี้จะไม่คุ้มก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อนะคะไปหาหนังสือแล้วก็แกลเลอรี่ดูกันขอเข้าที่อุ่นๆเถอะฉันหนาวมากเลยหลังข้ามแม่น้ำแล้วเดินต่อมาอีกนิดหน่อยเราก็เจอตรอกที่ทุกคนบอกว่าอาร์ตมากเลยต้องชอบแน่ๆเฮ้ยร้านนี้สวยมากเหมือนอยู่เจมือสองเลยอะมันเป็นมินิแกลเลอรี่เต็มไปหมดเลยอะฝั่งนี้ก็เป็นแกลเลอรี่ร้านตรงนี้ก็เป็นแกลเลอรี่ร้านข้างหลังที่ปิดแต่คิดว่าวันอื่นก็คงเปิดก็คือเป็นร้านขายกระดาษทำมือร้านนี้คือสวยมากคือตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ต่อแดกก่อนอะแบบอยู่ดีก็เข้ามาแล้วก็เจอหนังสือสวยๆเต็มไปหมดกดอะไรฮะบอกดูที่นี่เป็น covered passage หรือว่าตรอกช้อปปิ้งมอลล์ที่หรูหรามีหลังคานะคะเป็นที่เดินเล่นที่ค่อนข้างจะโลคอลมากๆและคำว่าหรูหราเนี่ยคือมันหมายความว่ามันหรูหราตั้งแต่ยุคประมาณปลายศตวรรษที่18ต้นศตวรรษที่19ยุคที่ห้างสรรพสินค้ายังไม่เกิดโครงสร้างและการตกแต่งข้างในตรอกมันเลยมีกลิ่นอายความเก่าที่มีเสน่ห์แล้วน่ารักมากๆรูปปั้นจากอียิปต์ 3,800 ยูโรอุ๊ยมีอันนึง
Passage Geoffroy ต้องจดว่ามาที่ไหนบ้างเพราะว่าเดี๋ยวตอนกลับไปทำคลิปเดี๋ยวจะลืมตอนนี้ enjoy ก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ใน insert ปะเนี่ยนี่เราหลุดเข้ามาในเรื่องแฮร์รี่ปะช่วงก่อน 1850 เนี่ย Covered Passage มีกระจายอยู่ทั่วปารีสเลยประมาณ 150 แห่ง แต่ว่าหลังจากการทุบเมืองครั้งยิ่งใหญ่เพื่อปรับปรุงสภาพเมือง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเดินออกไปเนี่ย คือมีแต่น้ำเน่าและมีอะไรเต็มไปหมด เขาก็เลยทุบตึกทิ้งไปประมาณ 12,000 ตึก รวมถึง Covered Passage แบบนี้ก็คือเหลืออนุรักษ์อยู่แค่ประมาณ 20 อันเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ไปแล้วนะคะ This one is nice too. This one? Bonjour. Oui, bonjour. Can I buy this? Yes. Oh, this is from Soviet era? Yes. Oh, this is nice too. Yes. Yes, we are. เมื่อกี้ร้านหนังสือที่เราเดินผ่านเนี่ยเป็นหนึ่งในร้านหนังสือที่เก่าแก่ที่สุดในปารีสมิวเซียมสีแดงข้างหน้าเรานี่เป็นมิวเซียมหุ่นขี้ผึ้งที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปตัว Passage Geoffroy นี่ทั้งอันเนี่ยคือเป็นความ Amazing ของวิศวกรรมในศตวรรษที่ 19 เพราะว่าเขาใช้โครงสร้างเหล็กและกระจกแก้วเป็นโครงสร้างหลักเป็นครั้งแรกแต่เอาจริงๆป่ะเราว่าสำหรับเรานะที่ Amazing ที่สุดอะคือเราที่เป็นคนในศตวรรษที่ 21อะเดินเข้าไปในของศตวรรษที่ 19แล้วรู้สึกว่ามันยังดูแข็งแรงมั่นคงปลอดภัยแล้วกลมกลืนไปกับส่วนอื่นของเมืองที่เป็นส่วนโมเดิร์นอะก็คือเป็น passage ต่อ passage ไปเลยก็ดีนะเราน่าจะเดินตัด3ถนนหลักได้แล้วอะแต่ว่าเราไม่ต้องออกไปข้างนอกขนาดนั้นด้วยความที่แบบมันหนาวอยู่ผ่าน passage ก็คือเหมือนเดินอุ่นๆอะแล้วก็มีร้านมีอะไรให้ช้อปปิ้งด้วย passage มันจะมีไปอีกกี่อันนะอันนี้ดูเน้นอาหารเนาะตอนนี้เรามาจบที่ร้านราเมงไหนยังไงก็ไม่รู้นะคะคือมันรู้สึกอยากจะกินอะไรอุ่นๆแล้วร้านอาหารฝรั่งเศสยังไม่เปิดเราลองกินอาหารญี่ปุ่นแบบคนฝรั่งเศสทำกันดูซึ่งจริงๆเมื่อวานเราไปกินแกงเขียวหวานมาก็ไม่แย่ก็โอเคแล้ววันก่อนนั้นเราก็ไปกินเฟิร์มมาแต่เฟิร์มเนี่ยอร่อยมากเฟิร์มนี้จริงมากมาลองกินราเมงกันใหญ่มากน่ากินจังก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ก็อุ่นดีกินแป๊บเดี๋ยวมีแรงไปเที่ยวต่อละคนชอบสะสมชอบทำสแครปบุ๊กชอบอ่านชอบอะไรอย่างนี้นะโหมีความสุขบ๊ายบายตอกแรกเป็นแกลเลอรี่ตอกที่2เป็นร้านหนังสือตอกนี้เป็นสแตมป์แล้วก็ร้านอาหารและแค่ได้หมดทุกอย่างตอนนี้เจออะไรมาก็ไม่ตกใจแล้วถ้าอีกนิดนึงเดินทะลุไปถึงต่อดราก้อนก็คือไม่ตกใจแล้วนะเดินมาจนสุดทางแล้วมันก็เริ่มมีความร้างและหนาวแล้วเขาไม่เปิดฮีตเตอร์แล้วโอเคที่นี่ที่ไหนนะจบ Passage des Panorama แล้วนะคะไม่มี Passage ต่อแล้วมีทางแยกซ้าย1ทางขวา2ทางอันนี้แล้วกันนะตอนชักใบสามมันก็จะครึ้มๆแบบนี้ตอนช่วงต้นคลิปเรามีเกริ่นไปใช่ไหมว่าเขามีช่วงทุบเมืองเพื่อปรับปรุงให้เมืองสวยขึ้นสวยของเขาเนี่ยแปลว่าอากาศบริสุทธิ์พื้นที่เปิดโล่งแล้วก็เชื่อมต่อเมืองปารีสให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยการตัดถนนใหญ่2เส้นผ่ากลางเมืองเลยเชื่อมให้เราสามารถเดินในเมืองได้อย่างแบบปลอดโปร่งตลอดวันนี้เราเดินผ่านตรอกที่เต็มไปด้วยร้านหนังสือแล้วก็แกลเลอรี่ที่สวนสาธารณะหรือคาเฟ่ก็มีคนมาเล่นดนตรีแต่งเพลงหรือแค่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันวันที่เราเดินถือกล้องถ่ายบล็อกหรือไปนั่งวาดรูปเล่นตามคาเฟ่เนี่ยก็มีคนเข้ามาชวนเราคุยเรื่องน่าสนใจต่างๆตลอดเวลาซึ่งเราว่าการได้เจอผู้คนและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพราะว่าเราได้เดินเล่นเนี่ยมันเป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งของปารีส
นี่น่าจะเป็นวิธีการจบคลิปที่เป็นเรามากที่สุดก็คือ เวลาเรามาเดินเที่ยวกันมันคือการที่เราบันทึกความทรงจำหรือบันทึกเรื่องที่เจอในวันนั้นนะเนาะเราก็จะจากคุณไปด้วยรูปนี้แล้วก็เรื่องราวของการเดินทางในวันนี้ว่าเป็น1 วันที่ได้เดินเล่นในปารีสและมันสวยมากๆเลยไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย